สวัสดีเราจะเปรียบเทียบ2วิธีในการแยกช่วงของข้อมูลในคอลัมน์ตารางอย่างง่ายเช่นนี้การเคลื่อนไหวของธนาคารมี2วิธีในการแยกช่วงของค่าเราจะทำในคอลัมน์เดบิตเราจะดึงข้อมูลจากคอลัมน์เดตระหว่าง75ถึง150ยูโรมากกว่าหรือเท่ากับ75และน้อยกว่าหรือเท่ากับ150เครื่องมือกรองช่วยให้คุณสามารถดึงข้อมูลนี้ได้อย่างรวดเร็วไปที่แท็บข้อมูลและเปิดใช้งานตัวกรองจุดจับตัวกรองจะแสดงขึ้นหลังจากคลิกที่แฮนเดิลของคอลัมน์เดบิตให้เลือกตัวกรองดิจิทัลเมนูการกรองที่กำหนดเองจะเปิดขึ้นที่นี้เราป้อนเกณฑ์การกรอง2ข้อของเรากล่าวคือ1ค่ามากกว่าหรือเท่ากับ75ยูโรและ2ค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ150ยูโรการกรองจะเรียกใช้และดึงข้อมูลจากแถว5 6 8และ10อีกวิธีหนึ่งที่ช้ากว่าแต่น่าสนใจคือการเขียนสูตรที่คำนวณด้วยเงื่อนไข SIซึ่งการทดสอบเชิงตรรกะจะแสดงด้วยเกณฑ์2ข้อก่อนหน้านี้75และ150ในการทำเช่นนี้เราจะรวมฟังก์ชัน if กับฟังก์ชัน and จากเซลล์ D3 บรรทัดที่1และ2โดยไม่ต้องกังวลกับการคำนวณของเราเมื่อเลือก D3 แล้วฉันจะวางเคอร์เซอร์ไว้ในแถบสูตรและฉันเริ่มป้อนการคำนวณเท่ากับ if จากวงเล็บเปิด argument ที่คาดหวังคือการทดสอบเชิงตรรกะไวยากรณ์สำหรับการทดสอบนี้เองประกอบด้วยฟังก์ชันตรรกะ andจากวงเล็บเปิดของ et เราอยู่ในฟังก์ชันนี้ซึ่งมี argument คือค่าตรรกะ1ค่าตรรกะ2เพราะเรามีเพียง2เกณฑ์ในกรณีของเราดังนั้นเราจึงเขียน d3 น้อยกว่าหรือเท่ากับ150ค่าตรรกะ1ตัวขั้นอัตภาค d3 มากกว่าหรือเท่ากับ75ค่าตรรกะ2และเราปิดวงเล็บของ et เราพิมพ์ตัวขั้นอัตภาคและในขณะนี้เราพบว่าตัวเองอยู่ใน argument ที่2ของฟังก์ชันต้นน้ำ if ค่าถ้าเป็นจริงจากนั้นเราคลิกที่ D3 ซึ่งค่าถ้า true จะปรากฏขึ้นหากเป็นไปตามเกณฑ์ทั้งสองในเวลาเดียวกันและจากนั้นจะยังคงพิมพ์ argument ที่3ของ SI ซึ่งจะสอดคล้องกับค่าถ้า false กล่าวคือที่นี่เราจะพิมพ์เครื่องหมายอันประกาศ2ครั้งซึ่งแสดงถึงสตริงว่างเครื่องหมายอันประกาศเป็นตัวขั้นของสตริงตัวอักษรและตัวเลขสิ่งที่เหลืออยู่คือการปิดวงเล็บควรสังเกตว่ามันมักจะมีประโยชน์ว่าจำนวนวงเล็บเปิดเท่ากับจำนวนวงเล็บปิดมิฉะนั้น Excel จะสร้างข้อผิดพลาดจากนั้นทำซ้ำด้วยที่จับเติมของ D3 เราจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการซึ่งสามารถตรวจสอบได้ว่าเหมือนกับเครื่องมือกรองเซลล์ที่ไม่ว่างที่สกัดโดยใช้การคำนวณของเราที่สอดคล้องกับแถวที่5 6 8และ10ที่แยกออกมาที่จุดเริ่มต้นด้วยเครื่องมือกรองราตรีสวัสดิ์